สวัสดีครับกลับมาพบกับ Channel ปอนรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็มากับนาฬิกาที่หลายๆคนเนี่ยมีการเรียกร้องกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับนั่นก็คือ G-Shock นั่นเองจริงๆแล้วต้องบอกก่อนเลยว่าผมก็เป็นคนที่มีนาฬิกา G-Shock หลายเรือนมากๆแล้วนะฮะแล้วก็หยุดซื้อไปอยู่พักหนึ่งเพราะว่ารุ่นหลังๆมาเนี่ย G-Shock เขาอาจจะดีไซน์ออกมาไม่ได้ถูกใจผมสักเท่าไหร่ก็เลยทำให้ผมแบบเลิกสะสมไปอยู่พักใหญ่ๆช่วงหลังมาเนี่ยมีโมเดลหนึ่งที่ผมแบบสนใจมากๆถูกชะตาผมสุดๆก็คือตระกูล GA 2001ตัวนี้เนี่ยตามรหัสเลยเนี่ยก็คือ GA 2110 SU-9A นะครับก็เป็นหนึ่งในซีรีส์รุ่นใหม่ที่มีการคาดหวังกันสูงว่าจะเป็นตัวที่ทำตลาดได้ดีอยู่ได้ยาวๆเป็นตัวคลาสสิกตัวหนึ่งเหมือนตัว GA 110กันเลยซึ่งที่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะแซวรุ่นเนี่ยว่าเป็น Casio Oak คำว่า Oak เนี่ยมันก็มาจากคำว่า Royal Oak ที่อยู่บนนาฬิกา Audemars Piguet นะครับด้วยความที่หน้าตาของมันเนี่ยตัวเบเซลด้านนอกมันจะเหมือนอัลเดมาปิเก้มากๆก็คือมีความเล่นเหลี่ยม8เหลี่ยมแบบนี้ต่างประเทศเขาก็เลยเอาคำมาผสมกันแล้วก็เรียกแซวกันเล่นๆว่าเป็นคาซิโอประมาณนั้นเลยตอนเปิดตัวเนี่ยมันออกสีมาสีแดงสีดำแล้วก็มีสีดำอีกสีหนึ่งที่ด้านในมาร์กเกอร์เป็นสีขาวผมก็ยังแบบไม่ได้ถูกใจมากนะฮะก็ยังรู้สึกว่ามันน่าจะมีสีที่ครีเอทกว่านี้ออกมาภายหลังพอมันออกสีเหลืองตัวนี้มานะครับผมเห็นแล้วแบบโอ้โหถูกชะตาสุดๆชอบมากๆเลยก็เลยไปซื้อมาจนได้นะครับตระกูลซีรีส์ GA 2001เป็นรุ่นที่ผมว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะฮะโดยที่เขามีการพัฒนาหลายๆอย่างมากที่เดิมที G-Shock อาจจะมีปัญหาอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของขนาดการใช้งานผมเป็นคนข้อมือเล็กใช่ไหมครับคนที่ข้อมือเล็กๆเนี่ยจะมีปัญหามากๆเลยเวลาใส่นาฬิกา G-Shock ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามนะฮะมันก็จะล้นข้อมือมากๆทำให้เวลาใส่คือมันดูธรรมะทแมงเกินไปโอเวอร์ไซส์เกินเบอร์ไปมากๆเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยเวลาผมซื้อ G-Shock ผมก็จะไปซื้อตระกูล S Series ที่จริงๆแล้วเนี่ยเขาทำมาให้ผู้หญิงใช้คืออย่างรุ่นใหญ่ๆเนี่ยผมก็เก็บแค่บางรุ่นจริงๆพอมาเป็นตัวรหัสใหม่ตัวนี้เนี่ยไซส์ของเขาถือว่าทำออกมาได้เล็กลงแล้วก็เหมาะกับคนข้อมือเล็กมากๆรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าปัดสีดำขอบเบเซลเนี่ยก็เป็นสีเดียวกับหน้าปัดเลยแล้วด้วยความที่ตัวเรือนมันเป็นสีเหลืองมันทำให้รวมๆแล้วมันดูเด่นมากคือหน้าปัดมันดูป๊อปออกมาคู่สีดำกับเหลืองมันเป็นคู่สีที่เท่อยู่แล้วนะฮะซึ่งหน้าปัดของเขาเนี่ยมันจะไม่ได้ออกดำสนิทซะทีเดียวมันจะออกดำติดเทาๆนิดนึง texture ก็จะนุ่มๆหน่อยนะฮะคือ G-Shock เนี่ยโดยส่วนมากเขาจะมีลูกเล่นบนหน้าปัดด้านในเยอะนะฮะอย่างเรือนนี้ก็เป็นทั้งดิจิตอลแล้วก็อนาล็อกก็คือมีเข็มชั่วโมงเข็มนาทีด้วยแล้วก็มีหน้าจอดิจิตอลด้านในเนี่ยที่สามารถดูเวลาได้ด้วยซึ่งพอใช้งานจริงเนี่ยแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะครับคือบางคนเนี่ยก็จะชอบดูที่เข็มเป็นหลักส่วนบางคนเนี่ยขี้เกียจอ่านค่าก็ดูในจอตรงนี้เลยซึ่งข้อได้เปรียบของคนที่ดูเวลาด้วยเข็มเนี่ยหน้าจอตรงนี้เราจะสามารถตั้งค่าเป็นอย่างอื่นได้เช่นเป็น World Time หรือว่าเป็นเวลาของประเทศอื่นๆที่เราสนใจอะไรแบบนี้อันนี้ก็ต้องเลือกกันเอาเองดีเทลบนหน้าปัดของรุ่นนี้ผมว่าทำออกมาได้ลงตัวสุดๆคืออย่าง G-Shock หลายๆรุ่นในยุคหลังๆผมว่าหน้าปัดเขาจะดูแบบลกอลังการแน่นมากๆนะฮะบางทีเขาใส่เยอะมากซึ่งในความเป็นจริงคนหลายๆคนที่ใช้ G-Shock นะครับแทบจะไม่เคยใช้ฟังก์ชันอะไรบนหน้าปัดเลยมันก็เลยทำให้บางเรือนมันดูโอเวอร์จนเกินไปแต่โดยส่วนมากผมก็เชื่อว่าหลายๆคนจะเป็นแบบผมที่ไม่ค่อยได้ใช้ฟังก์ชันอะไรเลยแค่ใส่ดูเวลาอย่างเดียวเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นละดังนั้นเนี่ยพอมันมีหน้าปัดที่ค่อนข้างจะคลีนแบบนี้นะฮะดีเทลไม่ต้องเยอะมากมีช่องดิจิตอลนะครับเอาไว้ดูนั่นดูนี่จุกจิกมีเข็มด้านซ้ายเนี่ยที่เอาไว้ชี้บอกเวลาแค่นี้ผมว่ามันลงตัวละนาฬิกาเรือนนี้นะครับอยู่ที่ไซส์ประมาณ 45.1 มิลส่วนความหนาเนี่ยอยู่ที่11.5 มิลถือว่าเป็นไซส์ที่ดีมากๆกำลังลงตัวเลยใส่ได้ดีนะครับไม่ดูเล็กไม่ดูใหญ่จนเกินไปคือ G-Shock รุ่นอื่นๆเนี่ยไปแบบโอ้โหเกือบ50แล้วหรือว่า50กว่าเลยก็มีนะฮะนาฬิกาเนี่ยเขาจะมีปุ่มมา4ด้านแบบนี้นะฮะอย่างแรกเนี่ยมันก็มีปุ่มกดเปิดไฟตรงนี้ซึ่งมันก็เป็นไฟที่ส่องมาจากมุมล่างนี้นะครับพอเข้าที่มืดแล้วเรากดปั๊บเนี่ยมันก็จะออกมาค่อนข้างจะโอเคฮะดูแสงได้สบายๆ G-Shock หลายๆเรือนจะชอบมีปัญหาเวลาเปิดไฟปั๊บเนี่ยหนักกว่าเดิมอีกมองไม่เห็นอะไรเลยนะฮะซึ่งรุ่นนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีดูในที่มืดได้แล้วก็ตัวเข็มเนี่ยมีรูมด้วยซึ่งก็ถือว่าเป็นรูมที่พอใช้งานได้แหละช่วยเราในที่มืดได้สบายๆส่วนฟังก์ชันด้านขวาล่างเนี่ยก็สามารถกดเพื่อเลือกได้ว่าจะให้ตรงจอเนี่ยมันโชว์เป็นเวลาณปัจจุบันหรือว่ามันโชว์เป็นวันกับเดือนนะครับอันนี้ก็สะดวกดีด้านล่างก็เป็นหลักวินาทีที่เดินไปเรื่อยๆส่วนตัวผมเนี่ยจะชอบตั้งเป็นวันกับเดือนฟอร์แมตของมันเนี่ยมันจะเป็นเดือนนำหน้าวันนะฮะผมก็ชอบดูผิดตลอดเลยผมชอบคิดว่านี่คือวันที่4เดือน15อะไรแบบนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องฝึกกันนิดนึงมันก็อาจจะเป็นฟอร์แมตการเรียงที่ไม่เหมือนประเทศไทยนะฮะส่วนด้านซ้ายบนเนี่ยเป็นปุ่มที่เอาไว้กดค้างเพื่อตั้งค่าต่างๆโหมดหลักๆของเขาจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่ปุ่มซ้ายล่างแบบนี้ตำแหน่งแรกเนี่ยก็เป็น World Time นะครับเอาไว้ดูเวลาที่ประเทศอื่นๆได้อย่างเช่นผมตั้งไว้ที่โตเกียวแบบนี้โตเกียวมันก็จะบวกไปอีก2ชั่วโมงใช่ไหมฮะมันก็จะเป็นเวลา 10:54 ตอนนี้เวลาไทยมัน 8:54 กดอีกที่นึงก็เป็น stop watch นาฬิกาจับเวลาแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็เป็นนับเขาดาวน์กดปุ่ม adjust ค้างเพื่อตั้งได้ว่าจะให้มันแบบถอยหลังกี่นาทีเผื่อใครจะใช้งานในการต้มมาม่านะครับ
นาฬิกาปลุกจะให้ปลุกกี่โมงก็ตั้งได้แล้วก็กลับมาเป็นหน้าดูเวลาทั่วไปเป็นฟังก์ชันพื้นฐานอยู่แล้วที่นาฬิกา G-Shock โดยส่วนมากทำได้นะครับแต่เอาเข้าจริงผมแทบไม่เคยใช้เลยฟังก์ชันอะไรพวกนี้จะใช้จริงๆเนี่ยก็คือเวลาไปต่างประเทศนะครับผมก็จะคลิกเข้าไปที่ World Time นะครับแล้วก็ตั้งค่าไปที่ประเทศนั้นๆที่ผมอยู่เป็นฟังก์ชันที่สะดวกดีแล้วก็ใช้งานได้จริงสุดๆตัวเคสของ G-Shock รุ่นนี้ถือว่าเป็นเคสที่ทำออกมาได้ดีมากๆนะฮะซึ่งตามสไตล์ของ G-Shock ตัวลักของเขาเนี่ยก็จะเป็นลักตันๆตรงๆแบบนี้สายเนี่ยก็จะมาเชื่อมกับตัวลักโดยตรง G-Shock เวลามันขึ้นข้อมือโดยส่วนมากถ้าคนไม่ข้อมือใหญ่จริงๆเนี่ยลักมันจะดูกลางล้นจากข้อมือมากๆเลยซึ่งเรือนนี้มันแก้ปัญหาตรงนั้นได้ด้วยขนาดไซส์ของตัวเรือนเนี่ยที่มันไม่ได้ใหญ่โอเวอร์ไซส์มากเวลามันวางบนข้อมือครับมันก็จะดูแบบไม่ได้ใหญ่เถอะทะคือมันสามารถเข้าข้อมือเล็กๆได้ดีจริงๆครับอันนี้อยากจะให้ลองเลยฝาหลังของตัวเครื่องก็จะมีการสกรีนสเปคเบื้องต้นมาให้กันน้ำได้20 บาร์นะฮะก็คือ200 เมตรเลยนะครับแล้วก็มีคาร์บอนคอการ์ดคือรุ่นนี้มันเป็นกิมมิคของเขาตรงที่ตัวโครงด้านในที่เราเห็นเป็นสีดำๆมันจะเป็นวัสดุประเภทคาร์บอนก็เพื่อความเบาแล้วก็เพื่อความแข็งแรงในการปกป้องเครื่องด้านในของตัวนาฬิกาสายของเขาเนี่ยน่าสนใจมากก็คือเขาให้สายแบบ Quick Release แบบนี้มาให้ด้วยคือรุ่นนี้มันสามารถถอดเปลี่ยนสายได้อย่างง่ายเลยเขาก็จะมีสายแบบอื่นๆเนี่ยมาให้เราลองเปลี่ยนด้วยนะครับแต่ในความเป็นจริงนะฮะมันไม่ได้งัดง่ายเท่าไหร่ครับเพราะว่าไอ้ตัวสลักตรงนี้มันอยู่ข้างในค่อนข้างจะลึกคือยากกว่าที่คิดเยอะก็เป็นดีไซน์ที่แบบงงๆกับเขานิดหน่อยเดี๋ยวลองขึ้นข้อมือให้ดูกันเลยตัวสายของเขานะครับต้องบอกเลยว่าเป็นสายยางที่แบบนุ่มมากๆคือ G-Shock รุ่นเก่าๆที่ผมมีสายยางมันจะค่อนข้างแข็งแต่ตัวเนี้ยผมว่ามันเป็นสายยางที่นุ่มแล้วก็เกรดดีมากๆเลยผมก็ไม่รู้ว่า G-Shock เขาอัปเกรดวัสดุตั้งแต่รุ่นไหนพอใส่ขึ้นข้อมือแล้วออกมาประมาณแบบนี้อย่างที่บอกนะครับว่าเป็น G-Shock ที่ไซส์ถือว่าโอเคมากๆปกติแล้วข้อมือของผมเนี่ยเป็นข้อมือปราบเซียนเลยนะฮะสำหรับนาฬิกาโอเวอร์ไซส์แต่ตัวเนี้ยคือขนาดมันประมาณ45 มิลมันยังดูไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับคือก็ด้วยดีไซน์เคสของ G-Shock แหละที่มันไม่ได้มีความกว้างตรงนี้เยอะมากทำให้มันก็ไม่ได้ล้นมากก็เป็นไซส์ที่ค่อนข้างจะสวยมากๆเลยแน่นอนว่าจุดเด่นของเรือนนี้ก็คือความเบาก็ต้องบอกว่าเบาจริงคือเบามากๆเบาจะรู้สึกว่าไม่ได้มีอะไรมาอยู่บนข้อมือเลยมันเหมือน wristband เลยมันแทบจะเบาเทียบเท่ากับตระกูลพวก F91 รุ่นถูกๆ 3-400 แบบนั้นได้เลยนะฮะเป็นความรู้สึกที่แปลกดีเหมือนกันคือดูจากหน้าตาแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นนาฬิกาที่เบาได้ขนาดนั้นใส่สบายสุดๆสีเหลืองของเรือนนี้มันเป็นสีเหลืองที่แบบดูดีไม่ใช่สีเหลืองโทนสะท้อนแสงโทนที่มันดูของเล่นแล้วพอมันมาตัดกับสีดำG-Shock เขาเลือกคู่สีของเรือนนี้ได้ลงตัวสุดๆไม่ได้ซื้อ G-Shock มานานมากกลับมาซื้อจนได้เพราะเรือนนี้เลยนะครับคนที่อยากได้รุ่นนี้ผมสามารถพูดได้เลยว่าคุณไม่ต้องลังเลแค่ไปหาสีที่ถูกใจคุณเท่านั้นเองแล้วก็เลือกซื้อได้เลยนะครับสำหรับเรือนนี้นะครับเขาจะขายกันอยู่ประมาณ 3,500 บาทบางร้านก็อาจจะถูกกว่านั้นนิดหน่อยแล้วก็แล้วแต่ส่วนลดกันด้วยจับต้องได้สบายๆเลยลองไปซื้อกันดูได้นะฮะก็สำหรับรีวิว G-Shock วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรเกี่ยวกับตัว G-Shock เรือนนี้สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยแล้วในครั้งหน้าเนี่ยผมก็อาจจะมี G-Shock รุ่นอื่นๆมาให้ดูกันอีกฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel เราด้วยนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งรับ Notification ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ